คลื่นเลยนั่นเลยหน่อยคลื่นไม่มีเลยครับรีวิวเส้นทางสู่วัดสะพุงนะครับวันนี้จะมีควายน้ำไหมเนาะควายน้ำควายซื้อไหมเนี่ยนะนี่มาพลาดเลยนะอดนี่แหละครับว่ายน้ำจะมีไหมเนาะวันนี้ครับนี่คือด้านทะเลสาบสงขลาด้านสะพานเอกชัยหรือว่าสะพานเฉลิมพระเกียรติไม่รู้ว่าร้านไหนร้านนี้ไม่ยังหมดได้แล้วใครเป็ดมันเลยแล้วทางกันทางสายระดับนี่นะครับกำลังจะขึ้นสะพานเอกชัยนะครับด้านทะเลสาบสงขลาด้านทะเลน้อยครับทะเลน้อยถนนเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษานี่ครับขึ้นสะพานแล้วครับขึ้นสะพานแล้วน้ำหาปลานี่เรานำทางอยู่นี่นี่กำลังร่อมแซมทางอยู่ครับ
3 แยกอะไรเนี่ยเลี้ยงข้าวที่ไหนอยู่ไม่รู้แถวนี้ตลาดไม่รู้ตลาดเลย 4187สู่พัทลุง22สู่พัทลุงครับเส้นนี้มีเส้นทางวันนี้ไปหลายที่ไปทะเลน้อยงานนี้ครับมาถึงทางแยกทะเลน้อยแล้วครับเดี๋ยวก็ไปทะเลน้อยจักหน่อยนี่ก็ทะเลน้อยแล้วสี่แยกทะเลน้อยแล้วน้อย มันน้ำมันนั่นนี่น้ำมันก็ไม่บอกมันมีน้องเลยน้องไอ้น้องเล่มันจะได้อันหน่อยนะพ่อ โอ้นี่รถนครศรีธรรมราชอันนี้ไหนอ่ะ ไหน โอ้วัวลานนั่งติ๊กยิงเลยนี่นะครับทะเลน้อยแล้วครับ ก็จะเป็นเรื่องมันก็เนี่ย ถึงทะเลน้อยแล้วครับนี่นั่นเลยโอ้นี่ครับทะเลน้อยตลาดทะเลน้อยนี่ก็แวะทะเลน้อยทะเลน้อยไม่ใช่ทะเลใหญ่วันนี้อัปเกรดวันนี้วันที่1วันนี้วันจันทร์ที่เท่าไหร่เนาะเอาใหม่จันทร์ครับนี่ทะเลน้อยมีที่จอดรถไหมเนาะมีนู่นอะไรมีโอ้ยทำไมมันก็ลื้อแล้วเว้ยนี่ตอนนี้รู้ดีว่านี่โหตายแล้วผลวันนี้ยังไม่เกะกะก็เขาจะลงเรือลงรถเดี๋ยวถอยบนหน้าหินรถก็ถอยลง เอาไปจอดในเล่แล้วไม่คิดใกล้ นั่นจนเท่าดีเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวนี่ครับ นี่คือบริเวณทะเลน้อยครับแหมคันนี้กทมทะเลน้อยนี่ครับทะเลน้อยช่วงนี้จะมีน้ำหน่อยเดี๋ยวถ่ายริมสักหน่อยทะ
ครับนี่ครับนี่เรือที่เช่าไปดู นี่เรือนี้ก็จะเช่าไปจะไปดูไม่ทราบว่าลำเท่าไหร่นี่ครับทะเลน้อยนี่ครับเรือเช่าไก่พูนมีเรือเป็ดเรือห่านเรือเป็ดเรือห่านก็มีนี่ครับเดินไปดูศูนย์บริการข้อมูลการท่องเที่ยวเนี่ยมีฟิตนุกฟิตเนี่ย